เราได้เรียนรู้ว่าการรับรู้คือจุดเริ่มต้นของการฝึกสมาธิและการเลือกสมาธิที่เหมาะกับตัวเองจะช่วยให้สมองสามารถเปลี่ยนโหมดจากภายนอกกลับสู่ภายในได้อย่างทรงพลังแล้วอะไรจะเกิดขึ้นหากเราฝึกแบบนี้อย่างต่อเนื่องดร. แอนดรูว์ ฮูเบอร์แมนย้ำเสมอว่าสิ่งสำคัญที่สุดของการฝึกสมาธิไม่ใช่ระยะเวลาแต่คือความสม่ำเสมอแม้จะมีเวลาเพียงแค่ 3-5 นาทีต่อวันก็เพียงพอที่จะเริ่มเห็นผลทางระบบประสาทตั้งแต่การนอนหลับที่ลึกขึ้นความสามารถในการจดจ่อที่ดีขึ้นความเครียดที่ลดลงไปจนถึงการควบคุมอารมณ์ที่มั่นคงมากขึ้นหัวใจสำคัญของการฝึกสมาธิคือการกลับมาที่ลมหายใจกลับมารับรู้ร่างกายกลับมาสู่ปัจจุบันทุกครั้งที่จิตล่องลอยเพราะทุกครั้งที่เรารู้ตัวว่าใจเผลอไปแล้วเลือกที่จะกลับมานั่นคือการฝึกสมองให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรียกว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของระบบประสาทที่สามารถสร้างเส้นทางใหม่แทนวงจรเดิมๆที่เราเคยติดอยู่นักวิจัยยังพบว่าสมองของผู้ที่ฝึกสมาธิสม่ำเสมอจะลดการทำงานของ default mode network ซึ่งเป็นศูนย์กลางของความคิดซ้ำซากความหมกมุ่นในอดีตความกังวลในอนาคตและช่วยให้เกิดการตระหนักรู้ในปัจจุบันมากขึ้นเช่นเดียวกับการปรับสมดุลของคลื่นสมองให้เข้าสู่ภาวะสงบมีสมาธิและเปิดรับการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นความสามารถในการดึงจิตกลับมาอย่างต่อเนื่องนั้นยังสัมพันธ์กับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าลักษณะที่เปลี่ยนแปลง Alter Trait ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงถาวรในโครงสร้างสมองและบุคลิกภาพไม่ใช่เพียงแค่สถานะชั่วคราวที่สงบเมื่อฝึกเสร็จตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ดีขึ้นแม้อยู่ในสถานการณ์ที่เคยทำให้เครียดหรือแม้แต่การเปลี่ยนวิธีตอบสนองต่อคนรอบข้างจากการปะทะเป็นการรับฟังสิ่งที่น่าสนใจอีกประการคือความเข้าใจเรื่องอคติการรับรู้ attentional bias ที่เกิดขึ้นกับแต่ละคนในแต่ละวันบางคนติดอยู่กับโลกภายในมากเกินไปฟุ้งซ่านวิตกคิดวนอยู่ในหัวในกรณีนี้การฝึกสมาธิแบบเปิดตารับรู้ภาพเสียงหรือแสงโดยไม่ตัดสินจะช่วยพาจิตกลับมาสู่ภายนอกอย่างปลอดภัยในทางตรงข้ามหากคุณรู้สึกถูกรบกวนจากสิ่งรอบตัวมากเกินไปจนไม่สามารถโฟกัสหรือสงบใจได้เลยนั่นอาจเป็นสัญญาณให้คุณกลับมารับรู้ภายในผ่านลมหายใจจุดศูนย์กลางระหว่างคิ้วหรือจุดใดก็ตามในร่างกายที่คุณรู้สึกถึงได้ชัดเจนเพื่อสร้างสมดุลจากภายในอีกครั้งหลายคนเข้าใจผิดว่าการทำสมาธิที่ดีคือการนิ่งเฉยโดยไม่ฟุ้งซ่านแต่ในความเป็นจริงแล้วแก่นแท้ของการฝึกสมาธิอยู่ที่ความสามารถในการดึงจิตกลับมาในทุกครั้งที่มันล่องลอยเพราะทุกครั้งที่คุณรู้ตัวและพยายามพาจิตใจกลับมาโฟกัสไม่ว่าจะที่ลมหายใจความรู้สึกภายในหรือสิ่งที่อยู่ภายนอกตัวคุณนั่นคือการฝึกสมองให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงซึ่งในทางประสาทวิทยาเรียกว่าการปรับโครงข่ายสมองหรือ neuroplasticity และหากคุณยังลังเลว่าควรทำสมาธินานแค่ไหนคำตอบก็คือไม่จำเป็นต้องมากแต่ต้องสม่ำเสมอเพราะความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญหากคุณมีเวลาเพียง3 นาทีต่อวันก็เพียงพอแล้วสำหรับการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจากภายในและอีกองค์ประกอบสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามคือรูปแบบการหายใจถ้าคุณต้องการความตื่นตัวมากขึ้นให้หายใจเข้าลึกและยาวกว่าการหายใจออกแต่ถ้าคุณต้องการความสงบให้เน้นการหายใจออกให้ยาวกว่าการหายใจเข้าและหากคุณต้องการสมดุลให้หายใจเข้าและออกด้วยระยะเวลาใกล้เคียงกันไม่สำคัญว่าคุณจะเลือกใช้วิธีใดจะเปิดตาหรือหลับตาจะนั่งนิ่งหรือเคลื่อนไหวจะใช้แอปหรือแค่นั่งเงียบๆอยู่กับลมหายใจ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเจตนาที่คุณใส่ลงไปในทุกขณะ เพราะทุกครั้งที่คุณกลับมา ทุกครั้งที่คุณรู้ตัว ทุกครั้งที่คุณเลือกจะฝึก สมองของคุณกำลังค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป สมาธิไม่ใช่เรื่องของความนิ่ง แต่คือความกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ในทุกครั้งที่เราหลุดพ้น แม้จะเป็นแค่วันละไม่กี่นาที แต่เมื่อคุณฝึกบ่อยพอ เสียงรบกวนรอบตัวจะเริ่มเบาลง ความฟุ้งซ่านจะเริ่มจาง ความเครียดจะลดลง และความเงียบภายในจะค่อยๆส่งเสียงชัดเจนขึ้น นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่สมาธิสามารถมอบให้คุณได้ หากคุณเริ่มต้นจากเพียงจุดเล็กๆ และตั้งใจฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องเข้าใจทุกอย่าง แค่เริ่มต้น แล้วทำให้จิตใจของคุณได้สงบและมั่นคง ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นแรงใจเล็กๆในการสร้างสรรค์เนื้อหาต่อไป กดแชร์เพื่อส่งต่อให้กับคนที่คุณรัก และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้อีกในอนาคต แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ